ไม่เที่ยวตอนนี้จะเที่ยวตอนไหนต้องลองไปหลวงพระบางแว้นรถไฟฟ้ารอบเมืองเนืองร้านกาแฟที56จกตำหลวงพระบางไม่อ้างว้างน้ำตกตาดกวางสี Are you ready? สบายดีหลวงพระบางเย้แล้วนี่นะครับเราก็มาถึงกันแล้วนะครับที่หลวงพระบางนะครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่นี่แหละครับสถานีนะครับรถไฟฟ้าลาวจีนนะครับผมที่สถานีหลวงพระบางนะครับเดี๋ยวเรานะครับจะเข้าไปที่โรงแรมกันนะครับเราไปดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะเดินทางจากสถานีรถไฟฟ้าตรงนี้เนี่ยเข้าไปที่พักที่โรงแรมของเราไปแบบไหนรถตู้รถกระป๋อแท็กซี่หรือไปยังไงนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับตามมา Are you ready? เข้าในเมืองครับที่ตัวที่รออยู่อ๋ออันนี้คือเวลาเราไปนี่คือเราต้องไปแชร์กันใช่ไหมครั ไม่ บ ใช่แชร์คนละ35,000อ๋ออันนี้นะครับ ถ้าว่าจะเหมาก็ได้เหมาคนละเท่าไหร่เอ่ย200,000หนึ่งหาสี่คนนะครับ ถ้าเกิดว่าไป2 คนสองคน154นี่154คือหมายความว่า154คนนี้เหมา200,000อ๋อถ้า458ใน300,000ถ้าเกิดว่า200,000ใช่ป่ะถ้าเราอย่างนี้นะครับเขาไปแชร์กับคนอื่นครับแล้วก็ไปส่งถึงทีครับครับผมอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาถึงแล้วนะครับพอเราลงจากสถานีมาแล้วนะครับมันก็จะมีพี่รถตู้นะครับเป็นคิวรถวินรถอยู่ตรงนี้นะครับก็ถ้าเราแบบไปแชร์กับคนอื่นนะครับก็อยู่ที่35,000นะครับแต่ถ้าเราเหมาไปครับมันก็จะมีเรทอยู่นะครับผมก็จะมี1-4 คน200,000 กีบนะครับแล้วก็5-8ก็จะลดหลั่นลงไปนะครับตามราคาเลยอันนี้เมื่อกี้พี่เขาแจ้งว่าเขาจะไปส่งเราถึงที่โรงแรมเลยนะครับโดยที่ไม่ได้ไปร่วมกับคนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะไปกับพี่เขานะครับเดี๋ยวเราไปกับพี่เขาไอ้2 คนครับ2 คน200,000ใช่ครับผมครับผมไปที่โรงแรมมายเลยนะมายลาวใช่ปะมายลาวโฮมสเตย์ใช่ครับมายลาวโฮมเท่ากับว่า200,000นะครับ100,000 กีบที่นี่ก็คือบ้านเรา200 บาทนะครับ200,000ก็400นะครับเราจะไปกัน2 คนนะครับขอบคุณครับเราต้องเดินเข้าไปในซอยนี้นะครับไม่เราต้องเดินเข้าไปข้างในอีกไกลไหมครับไม่รู้รถเข้านะอ๋อโอเคนะครับถ้าจากปากซอยนะครับเข้าไปที่พักก็จะประมาณ100 เมตรนะครับอยู่ซ้ายมือนะครับนี่ก็จะเป็นทางเข้านะครับของโรงแรมที่เราพักอยู่นะครับก็จะเป็นบ้านพักมีที่พักหลายๆที่เลยนะครับนี่นะครับมาเลยครับมายลาวใช่ไหมครับอันนี้ขอพาสปอร์ตหน่อยครับจองผ่าน Agoda มาครับผมโรงแรมนะครับก็จะมีรถให้เราเช่าด้วยนะครับก็ที่นี่จะมี2 แบบนะครับรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นไฟฟ้ากับรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นน้ำมันนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นรถที่ไฟฟ้าพลังงานไฟฟ้านะครับอันนี้เนี่ยมันจะมีเป็นได้แบตเตอรี่2 ก้อนนะครับผมอันนี้เราจะถ้าเกิดว่าเป็นเรทที่เราเช่าอยู่คือ8 ชั่วโมงเนี่ยคือ150,000นะครับแต่ถ้า24 ชั่วโมงคือ200,000ถ้าเกิดว่าถ้าเราจะขอเป็นแบตเตอรี่2 ก้อนเนี่ยเราจะต้องจ่ายเพิ่มอีก30,000 กีบค่ะ30,000 กีบนะครับซึ่ง2 ก้อนเนี่ยครับมันวิ่งได้24 ชั่วโมงเลยไหมครับหรือว่าได้ถึง24 ชั่วโมงถ้าแบตเตอรี่1 ก้อนสามารถไปได้ไกลถึง70-80 กิโลเมตรแล้วก็ความเร็วสามารถไปได้ถึงแบบได้ไกลประมาณ30 หรือ 40 ต่อนาทีอะไรแบบนี้ใช่คืออย่างนี้นะครับนั่งได้2 คนถ้าเกิดว่าถ้าก้อนนึงเนี่ยครับมันจะลิมิตของมันก็คือแม็กซิมัมที่80 กิโลนะครับแต่ถ้าเกิดว่าถ้าใช้เป็น2 ก้อนนะครับคูณเลยก็คูณไปเลยก็ได้ทั้งหมด8 2 16 160 กิโล160 กิโลนะครับแล้วก็สปีดก็ต่างกันนะครับถ้าเป็น2 ก้อนสปีดจะเร็วขึ้นเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นก้อนเดียวก็สปีดก็จะต่ำหน่อย
ช่ นะครับ แล้วก็สามารถไปได้ไกล1แบตเตอรี่ไปได้ไกลถึงกวางซีไปสามารถไปถึงตัดแซ่ไปถึงปากอู อ๋อ ไปที่น้ำตกแล้วก็ไปน้ำตกตัดแซ่ ครับ แล้วก็ไปปากอู ครับ แบบเขาจะเรียกปากอูเคฟอ่ะ อ่าฮะ ใช่ อันนี้สมมุติว่าถ้าเกิดว่าผมเช่าไปแล้วอ่ะ แล้วมันแบตเตอรี่มันไปดับกลางทางอย่างเงี้ยทำไง สามารถติดต่อทางโรงแรมได้ อ๋อ เราสามารถ เดี๋ยวโรงแรมเขาจะเอาแบตเตอรี่ไปเซอร์วิสให้ ใช่ ถ้าเกิดถ้าเราเช่าจากตรงนี้ไปอะนะครับ แล้วก็ถ้ามันมีอะไรฉุกเฉิน ฉุกเฉิน นะครับ กลางทางนะโทรหาโรงแรมเดี๋ยวเขาเอาแบตเตอรี่ไปเปลี่ยนแล้วไปเซอร์วิสให้นะครับ ก็สรุปว่าพี่นิว เราเช่าเป็น24 ชั่วโมงถูกไหมถ้าเกิดว่าถ้าพรุ่งนี้ผมส่งตอนประมาณเที่ยงอย่างเงี้ยครับ ก็ยกตัวอย่างตอนนี้เช่าต ครั อน บ เที่ยงพรุ่งนี้เที่ยงส่งคืน ก็คือ24 ชั่วโมง ใช่ โอเค ถ้าอย่างนั้นเราเช่า ถ้าเราเช่าวันเนี้ย10 โมงครึ่งเราต้องส่งพรุ่งนี้10 โมงครึ่ง ใช่ อ่าฮะ แบบพอดี24 ชั่วโมงเลยถ้าว่าแบบถ้าเลยเวลาไปประมาณ1ชั่วโมงเราก็จะมาคิดเพิ่มอีกว่าเลยไปอีกกี่นาที อ่า กี่ ฮะ แบบ ถ้าเลย1 ชั่วโมงคิดยังไงครับ คิดเพิ่มอีกเท่าไหร่ ก็คิดครึ่งราคา อ๋อ ถ้าเลย1 ชั่วโมงคิด อ่ะ ครึ่ง ก็ ไป ไม่ เล ถึ ย งว่า นะฮะ ครึ่งราคาก็ไม่ถึงครึ่งราคาแบบเราจะคิดแบบยกตัวอย่าง200,000ก็เอาจะประมาณ50,000 กีบอะไรแบบ อื เนี้ย ไม่ถึงครึ่ง ก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าอย่างนั้นแล้วทุกคนที่มาเที่ยวนะครับ ก็วางแผนให้ดีๆนะครับ ว่าเราจะเช่า8 ชั่วโมงหรือ24 ชั่วโมงดีนะครับ แต่ของผมวันนี้เนี่ยผมจะเช่า24 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเช่ารถนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะไปตะลุยกันนะครับ ที่ตาดกวาวศรีแล้วก็อาจจะเก็บในตัวเมืองแล้วก็อาจจะหาแลกตังค์นะครับ เพิ่มนิดหน่อยนะครับ ไปลุยกันเลยนะครับบอกแล้วก็ไป เราจะไปกินส้มตำเจ๊ติ๋มนะครับเขาบอกว่าเด็ดไปดูกันว่ามันเด็ดจริงไหมถึงแล้วนะครับนี่เลยส้มตำป้าติ๋มนะครับส้มตำหลวงพระบางนะครับ ก็ร้านนะครับจะอยู่ตรงข้ามกับวัดเสียงนอกนะครับ ก็เป็นบรรยากาศในร้านนะครับ ร้านนี้ถ้าเรามาเที่ยวแล้วอะฮะเราต้องมากินกันที่นี่นะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับ บรรยากาศในร้านนิดนึงนะครับ วัดอะไรนะครับ ตรงข้ามอีกทีหนึ่งวัดนอกนะครับ ตรงข้ามวัดน้องนี่นะครับ ก็พี่นิวเข้ามาดูบรรยากาศในร้านหน่อยครับนี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศในร้านนะครับ ก็จะเป็นแบบบ้านๆนะครับ เป็นโฮมเมดนะครับที่นี่โอเคไปป้าติ๋มเลยไหมครับป้าติ๋มเลยนะครับผมท่านนี้นะครับป้าติ๋มร้านนี้อะไรอร่อยครับมีออม ออมนะครับมีออม แล้วก็สลาย ครับ เจียวบองฮันนี่ แล้วก็แจ่วบองครับผม เจ้า แล้วก็อะไรอีกเด็ด เด็ดปิ้งไก่ส้มตำนี่ ๆไก่ส้มตำโอเคนะครับ ก็เป็นเมนูที่ป้าติ๋มบอกนะครับว่าอร่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสั่งดูนะครับ ว่าอร่อยเด็ดตามเหมือนที่ป้าติ๋มบอกหรือเปล่านะครับ แซ่บทั้งเผ็ดทั้งแซ่บแซ่บเข้าถึงสวงแซ่บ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 ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บแซ่บเข้าถึงสวง before and after ขอบอกเลยนะครับว่าเด็ดจริงอร่อยจริง ไม่ต้องพูดมากดูจากผลงานนะครับ ไม่เหลือนะครับ มีแต่ซากนะครับ บอกเลยนะครับว่าใครที่มาหลวงพระบางนะครับ แนะนำเลยนะครับ ให้มาร้านนี้นะครับ ถ้าไม่อร่อยจริง ไม่เด็ดจริง ผมให้เหยียบนะครับ มาแล้วค่าเสียหายมื้อนี้นะครับ ทั้งหมด136,000 กีบนะครับ มื้อนี้นะครับ ราคาก็พอๆกันนะครับ ตั้งแต่เมืองเฟืองนะครับวังเวียงจันทร์นะครับแล้วก็ที่นี่ก็ราคาก็ไม่ได้แรงมากนะครับ เอาคืนไหมครับวันนี้ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะไปหากาแฟกินนะครับ เพิ่มพลังเอาอะไรนะ5-4-3 เราจะเอาคาเฟอีนเข้าร่างกายนะครับ ถึงแล้วนะครับร้านนี้เลยนะครับ ผมร้านกาแฟนะครับ ชื่อว่าร้าน T56 นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับ ไปดูกันนะครับในร้านนี้ว่า จะมีอะไรอร่อยจริงไหมกาแฟดีไหมนะครับ โอเคป่ะเราเข้าไปดูกันในร้านเลยนะครับ
สิคาปูชิโน่เอสเปรสโซ่อาราบิก้าโรบัสต้าอะไรดีนะมอคค่าซูเปอร์ลิตอย่าคิดนาน หรือปลาต้องโขปากซอยบาร์ นี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศในร้านนะครับ ก็น่ารักนะครับน่ารักดีอากาศบรรยากาศในร้านก็จะแบบเย็นๆสบายๆนะครับ อันนี้มีทั้ง outdoor แล้วก็ indoor ป่ะครับ โดยมีส่วนมีทางเราจะเป็นแคปฟอร์มเทอร์เรสแล้วก็ทางไหน อ๋อ ตรงร้าน T56 นะครับ มันจะมี2โซนนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนแอร์นะครับ ส่วนข้างล่างนะครับก็จะเป็นเทอร์เรสติดกับแม่น้ำอันนี้คือแม่น้ำโขงเนาะ โดย โอเค แล้วทีนี้เวลาผมสั่งกาแฟผมต้องมาสั่งที่นี่หรือว่าไปนั่งข้างล่างแล้วเดี๋ยวมีคนไปรับเลยออเดอร์ นั่งอยืลุ่มแล้วไปสั่งกระไดเลือกอาชิขึ้นมาในนี่มาบนเบเกอรี่บนเค้กแล้วก็ อ๋อ ได้ครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมสั่งแล้วเดี๋ยวผมลงไปนั่งข้างล่างดีกว่า ได้ ได้ครับผม มาเลย คิดสิคาปูชิโน่ เคยได้ยินไหมครับเพลงนี้ ได้ยิน กำลังฮิตเลยตอนนี้ ยูฮานอาจจะมีเบเกอรี่ที่เป็นโฮมเมดเองอยู่นี่แล้วก็มีเค้กกาแฟลาวแซ่บๆอาราบิก้าทิปิก้าจ้ะ โอเคครับผมเยี่ยมเลยนะครับ ใครต้องการที่จะทานอาหารรสชาตินะครับ ของคนพื้นถิ่นจริงๆนะครับ ก็แนะนำมาที่ร้านนี้ได้เลยนะครับผม T56 นะครับ อยู่ตรงเขาเรียกว่าตรงนี้เขาเรียกว่าโซนอะไรครับ อยู่ข้างๆพลาสว่างหรือว่าอยู่แถวแคมป์คองจ้ะ โอเคนะครับ คือเปิดใน Google Map นะครับมาได้นะครับผมอยู่ติดกับข้างแม่น้ำโขงนะครับ ถ้ามาไม่ถูกยังไงก็ Google ช่วยเหลือเราได้ครับ หลังจากที่กินข้าวเสร็จนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการกาแฟนะครับ หรือว่าคาเฟอีนนะครับ เพิ่มพลังให้กับร่างกายนะครับ บรรยากาศนี่คือแบบโอ้โห ราคากาแฟหลักร้อยนะครับ วิวบรรยากาศหลักล้านนะครับ ต้องมาลองนะครับผมที่ T56 นะครับ ณ บัดนี้นะครับ เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ที่น้ำตกปาดกลางสีนะครับ แต่ก่อนที่เราจะขึ้นไปนะครับ เราต้องไปซื้อปี้ก่อนนะครับ เป็นค่าธรรมเนียมการเข้าไปชมน้ำตกนะครับนะฮะตามมาไป2 คนนะครับ50,000 กีบนะครับผมใบนี้ใบละ50,000ใช่ไหมครับโอเคขอบคุณครับนะครับ ก็เป็นตั๋วไปขึ้นไปน้ำตกนะครับ คนละนะครับ25,000 กีบนะครับ ก็2 คนก็50,000 กีบนะครับผมคนละ50 บาทนะครับประมาณ100 บาทนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปกับรถเนาะเดี๋ยวเขาจะมีรถก๊อปไปส่งกับเรานะครับเราจอดมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้ข้างล่างนะครับแล้วเราก็ซื้อตั๋วเสร็จนะครับเราก็ต้องมาขึ้นรถไฟฟ้านะครับจากข้างล่างนะครับขึ้นไปถึงจุดข้างบนนะครับอีก1 กิโลเมตรนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราต้องเดินเท้าเข้าไปที่น้ำตกอีกประมาณ500 เมตรนะครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าเราจะเจอฝนหรือเปล่านะครับสถานการณ์ตอนนี้คือมืดครึ้มมากเหมือนฝนจะมานะครับถ้าโชคดีนะครับเราได้เก็บภาพบรรยากาศก่อนฝนจะตกนะครับก็เยี่ยมนะครับแต่ถ้าฝนตกนะครับมันก็ต้องตามสภาพนะครับผมเลยไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าฝนตกแล้วน้ำมันยังจะสวยอยู่หรือเปล่านะครับตามลุ้นตามดูกันหลังจากที่รถไฟฟ้าหรือว่ารถรับส่งนะครับมาส่งเราถึงตรงจุดสิ้นสุดของรถนะครับเราจะต้องเดินนะฮะเหมือนที่ผมบอกไปนะครับประมาณ500 เมตรนะครับซึ่งเราจะต้องเดินขึ้นไปข้างบนนะครับสภาพอากาศสภาพท้องฟ้านะครับมืดครึ้มนะครับแต่เดี๋ยวเรารีบไปกันก่อนเลยนะครับก่อนที่มันจะตกนะครับเราจะได้แบบเก็บฟุตหรือว่าเก็บภาพสวยๆไปฝากเพื่อนๆกันนะครับ
และแล้วเราก็มาจนถึงแล้วนะครับ กับน้ำตกนะครับตาดกวาวศรีนะครับ หลังจากที่เดินมาแม่งสุดยอดของความเหนื่อยนะครับ500 เมตรนะครับโชคดีนะครับที่ฝนยังไม่ตกนะครับตอนนี้เราต้องรีบแล้วนะฮะรีบเก็บบรรยากาศนะครับความสวยงามนะครับฝนมาแล้วทุกคนเร็วๆรีบไปเดี๋ยวเราเปียกแน่ถ้าเราไม่รีบวิ่งหนีฝนระหว่างทางกลับนะครับเราจะพบกับคาเฟ่ลับแห่งหนึ่งนะครับต้องแวะกันนะครับว่ามันจะลับแค่ไหนสวยแค่ไหนนะครับ หลังจากที่เราแว้นมอไซค์นะครับมาจากน้ำตกตาดกวางศรีนะครับฝนตกโอ้โหเรามาเจอคาเฟ่ลับแห่งหนึ่งนะครับอยู่ระหว่างทางนะครับไปน้ำตกตาดกวางศรีนะครับโอ้โหบรรยากาศนี่คือแบบสุดยอดมากเลยนะครับไม่คิดว่านะครับเราจะเข้ามาเจอคาเฟ่ลับแห่งนี้ที่แบบบรรยากาศแบบดีมากนะครับผมราคานะครับอาหารหลักร้อยนะครับมีทั้งอาหารแล้วก็มีทั้งเครื่องดื่มนะครับราคาอาหารหลักร้อยวิวดูเลยหลักล้านขอบอกสวยมากแล้วซึ่งตอนที่ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้ครับมันเป็นช่วงเวลาที่ฝนมันเพิ่งหยุดตกใหม่ๆโอ้โหขอบอกว่าฟินมากคุณต้องมาลองนะครับว่ามันฟินแค่ไหนแล้วคุณจะได้รู้ถึงความรู้สึกของผมเลยครับว่าตอนนี้คือมันฟินมากบอกได้คำเดียวนะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับที่พักของเรานะครับคืนนี้ที่หลวงพระบางนะครับผมกับไม้ราวนะครับผมไปดูกันนะครับว่าห้องพักของเราเป็นยังไงบ้างนะครับห้องที่นอนจะเป็นยังไงนะครับก็จะมีความเป็นบ้านไม้นะครับแล้วก็มีความเป็นแบบโบราณวินเทจนิดนึงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะนะครับนั่งชิลๆนั่งเล่นหน้าบ้านได้นะครับหน้าห้องได้นะฮะนี่ครับนี่นะครับเป็นในห้องนะครับเราพักกันเป็นห้อง2เตียงนะครับก็ใช้ได้นะครับผมนะครับและตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องน้ำนะครับก็จะถูกแบ่งเป็นห้องอาบน้ำ1แล้วก็เป็นที่นั่งนะครับชักโครกอีก1นะครับใช้ได้เลยครับผมจองผ่าน Agoda มาคืนละ800 บาทนะครับหลังจากที่เราเดินออกจากที่พักเรามานะครับซอยโจมาคอฟฟี่นะครับเดินมาทางซ้ายมือนะครับมันจะมีร้านนะครับเป็นร้านแลกเงินอยู่นะครับผมก็สามารถมาแลกเงินได้นะครับเป็นเงินสกุลต่างๆนะครับสามารถมาแลกได้นะครับวันนี้ผมแลกที่นี่นะครับเรท495 บาทนะครับเรท495 กีบต่อ1 บาทนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปตลาดมืดกันนะครับไป
ตรงนี้นะครับมันจะเรียกว่าเป็นสี่แยกท่าเรือนะครับผมแต่ส่วนคนลาวที่นี่เขาจะเรียกว่าตลาดแหงนะครับก็คือตลาดมืดมันก็คืออารมณ์แบบถนนคนเดินหรือไนท์มาร์เก็ตบ้านเรานะครับก็จะมีรถจอดเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูกันเข้าฝั่งนี้มานี่นะครับก็จะมีขายของเต็มไปหมดเลยเสื้อผ้าอารมณ์เหมือนถนนคนเดินบ้านเราเลยอ่ะคิดว่าจะซื้ออะไรอีกไหมวันนี้เพิ่งแลกตังค์มาด้วยพอดีวันนี้นะครับเรามาแบบโชคดีมากเลยนะครับว่าที่นี่เขามีงานเนาะเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูนะครับว่าเขามีงานอะไรกันข้างในงานอะไรอะครับ อันนี้เป็นงานประกวดโคมไฟเนาะ งานอะไรนะฮะ ประกวดโคมไฟ อ๋อก็จะเป็นงานประกวดโคมไฟนะครับของที่นี่มันจะเป็นเทศกาลประจำปีเลยใช่ไหมครับ สำหรับเทศกาลมันจะเป็นเทศกาลไหลเรือไฟจะเป็นเทศกาลไหลเรือไฟซึ่งว่าในช่วงอาทิตย์นี้ตั้งแต่วันที่6 ถึงวันที่ 12นี่จะมีการเอิ้นมาเป็นเทศกาลสบายดีหนองบางเฟสต์ซึ่งว่าจะมีหลายๆกิจกรรมที่ว่าเกิดขึ้นในแต่ละจุดของหนองบางครับโชคดีที่เรามาแบบถูกวันพอดีนะครับได้ครับเดี๋ยวผมไปเดินดูในงานขอบคุณนะครับก็คงจะเป็นโคมนะครับเป็นโคมไฟเหมือนที่บ้านเราเนาะช่วงที่เป็นช่วงแบบลอยกระทงนะครับบ้านเราก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะครับก็บรรยากาศก็ได้ฟีลไปอีกหนึ่งแบบนะครับของการมาเที่ยวหลวงพระบางครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นโชคดีเลยแหละที่เรามาเจอช่วงที่มันเป็นช่วงเทศกาลไหลเรือไฟพอดีนะครับเดี๋ยวตามเข้าไปดูข้างในนะครับพอดีข้างในเนี่ยมันน่าจะมีแบบหลายๆจุดนะฮะมีเรืออะไรอย่างเงี้ยครับมื้อเย็นนะครับวันนี้ที่หลวงพระบางนะครับก็คงหนีไม่พ้นนะครับตำหลวงพระบางนะครับแล้วก็มีหมูทอดอกไก่ทอดนะครับแล้วก็มีหมกปลานะครับแล้วก็หมกปลาร้านะครับเดี๋ยวลองมาชิมดูนะครับว่ามันอร่อยไหมนะครับแต่ผมคิดว่าดูจากหน้าตาแล้วคือแบบสุดยอดก็มื้อนี้นะครับเราก็มากินกันตรงตลาดมืดนะครับเดินเข้ามามีของกินเต็มหมดเลยนะครับก็มาเลือกกินได้นะครับเราก็เลือกซื้อแต่ละร้านแล้วก็มานั่งกินตรงนี้นะครับอร่อยสุดยอดเดี๋ยวขออนุญาตกินนะครับพอกินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตเข้านอนเลยนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องตื่นมาตักบาตรแต่เช้านะครับตั้งแต่ตี 5นะครับผมยังไงพรุ่งนี้เช้าเจอกันนะครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย